สวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเก่านะครับจากวันที่ 21พอดีว่าผมเนี่ยกำลังจะออกไปอนุสาวรีย์ในช่วงที่อยู่ประมาณดอนเมืองเนี่ยผมก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นฝนตกแล้วก็ลมแรงมากผมต้องเข้าเลนในอยู่ริมขวาเพราะว่าฝนมันโดนผมไงผมเนี่ยเอากุญแจรถผมมันเป็นรีโมทไงเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อมันเป็นกระเป๋าแจ็คเก็ตนั่นแหละแม่งลมเหมือนน่าจะเป็นช่วงที่ลมแรงๆพัดที่ตัวผมชายเสื้อมันปลิวพอมันปลิวปุ๊บกุญแจตก กุญแจตกไปตอนไหนไม่รู้เหมือนกันแม่งไปรู้ตัวอีกทีตอนอยู่ปั๊มน้ำมันไงตอนแรกจะแวะเติมน้ำมันก่อนหน้านี้ไงแต่ว่าพอดีว่านัดไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไปสายรีบตื่นนะครับน้ำเลยแบบซัดไปเลยไม่ได้ดูฟ้าดูฝนเนาะอยู่หอก็เหมือนกับไม่มีแววว่าฝนจะตกเลยนะเข้ากรุงเทพแม่งเรียบร้อยฝนตกเรียบร้อยเลยทีนี้เราก็ไม่ได้โฟกัสเนาะว่าลมมันจะแรงจนแบบพัดชายเสื้อเราแล้วกุญแจเราหลุดไปโฟกัสแค่ว่าคุมรถให้อยู่เพราะลมแม่งแรงมากแล้วก็หลบฝนตอนอยู่ดอนเมืองก็ขี่ไม่เร็วมากนะแต่ว่าพอหลุดจากตรงนี้ไปก็คือแบบซัดไม่หยุดเลยมารู้ตัวอีกทีตอนอยู่ปั๊มน้ำมันที่ไอ้นี่แหละวิภาวดีงงมากเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูตอนที่ผมหากุญแจไม่เจออย่างเวอเลยก็คือรถผมเนี่ยมันแบบว่ามันเป็นคีย์เลสมันต้องใช้แบบรีโมทถ้ามันไม่มีรีโมทมันจะกุญแจมันจะกดลงไปไม่ได้มันทำให้รถติดได้ไหมมันทำได้ก็มันจะมีรหัสไงมันจะมีโค้ดให้เรากดจนมีหนังสือรีโมทมันไม่ใช่ความซวยแต่มันเป็นความสะเพร่าของเราเองนั่นแหละก่อนหน้านี้ผมใช้แบบตะขอเกี่ยวกับหัวกางเกงไงและทีนี้เหมือนกับว่ามันหักอันนั้นหักไปก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่ก็เลยแบบอาศัยแบบว่าใส่กระเป๋ากางเกงเอาแต่อันนี้คือไปใส่กระเป๋าเสื้อไงเห็นว่ามันลึกไงจะใส่ไว้ในนั้นบังเอิญมันลมแรงเกินไปก็นั่นแหละล่วงไปตามชะตากรรมแต่ตั้งแต่วันนั้นก็จนถึงเมื่อวานก็คือวันที่29ผมเพิ่งไปซื้อรีโมทมาไม่ค่อยได้ขี่รถด้วยแล้วก็ฝนตกด้วยเลยไม่มีคลิปลงไม่มีคลิปที่ถ่ายไว้ก็มีแต่คลิปนี้แหละที่ถ่ายไว้ก่อนที่จะหายก็คือถ่ายไว้ตอนหายก็ฝากถึงชาวไบเกอร์ทุกคนด้วยนะขับรถก็ระวังกันหน่อยเพราะว่าเพื่อนก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้อย่าใช้ความเร็วเยอะเพราะว่าฝนตกนะถนนเปียกอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะยังไงก็ขอให้ระวังกันไว้ด้วยถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็จะติดตาม Facebook ผมได้อยู่ล่างซ้ายเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ